สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาแชร์วิธีการวาดคลื่นในแบบของเรานะคะโดยบัตรที่เราจะใช้ในวันนี้เนี่ยก็เป็นบัตรพื้นฐานที่ Procreate ให้มาเหมือนเดิมเลยนะคะเริ่มต้นเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนตัวสีแบ็กกราวด์ของภาพนี้ก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราวาดตัวฟองคลื่นเนี่ยมันจะเป็นสีขาวมันจะกลืนไปกับแบ็กกราวด์นะคะเราก็จะเปลี่ยนให้เป็นสีออกเข้มๆแบบนี้นะคะต่อไปเราก็จะมาร่างโครงสร้างโดยรวมของตัวคลื่นของเรานะคะโดยการวาดง่ายๆเป็นการไกด์ตัวเราเองนะคะว่าเดี๋ยวตรงไหนจะเป็นตัวของคลื่นตรงไหนจะเป็นส่วนของฟองคลื่นอะไรแบบนี้นะคะถ้าเกิดใครอยากได้คลื่นที่เป็นลักษณะแบบอื่นเนี่ยก็สามารถที่จะวาดได้เลยนะคะเอาไว้ไกด์ตัวเราเองก่อนที่เราจะลงสีลงดีเทลนะคะโอเคค่ะเราก็จะสเก็ตตัวคลื่นเอาไว้ประมาณนี้นะคะแล้วก็ต่อไปเราก็จะเพิ่มเลเยอร์ขึ้นมาค่ะเราจะลดตัว opacity ของเลเยอร์ที่เป็นเลเยอร์สเก็ตลงนะคะแล้วก็เอาเลเยอร์ใหม่เนี่ยมาไว้ด้านล่างค่ะจากนั้นก็เลือกสีฟ้าที่ออกเข้มๆหน่อยนะคะแล้วก็ใช้บลัชตัวไหนก็ได้เลยนะคะแล้วแต่เราถนัดเลยลงสีพื้นของคลื่นค่ะต่อไปเราจะมาลงสีเงาของคลื่นกันนะคะโดยในส่วนนี้เราใช้บลัช Artistic แล้วก็ Lesterwood ค่ะลงสีเป็นส่วนด้านล่างของคลื่นแล้วก็ตรงส่วนที่เป็นเงาของคลื่นนะคะแล้วก็จะมีริ้วๆของคลื่นขึ้นไปด้านบนด้วยค่ะแล้วก็จะเลือกสีที่อ่อนลงหน่อยระบายตรงกลางๆของคลื่นนะคะเป็นเหมือนกับว่ามีเงาสะท้อนของแสงทะลุผ่านเข้ามาค่ะพอลงสีเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะใช้ตัวเครื่องมือเกลี่ยสีตัวนี้เลยเราจะเลือกเป็นตัวบัตรที่อยู่ใน Painting Jacket บัตรนะคะเราจะเลือกเป็น Texture นี้เพื่อเอามาเกลี่ยสีของตัวเงานะคะส่วนใครเนี่ยอยากที่จะใช้เป็นบัตรตัวอื่นเนี่ยก็ลองไปหาเล่นดูได้นะคะว่าใครเนี่ยถนัดเป็นบัตรตัวไหนอันนี้เราก็เป็นการแชร์วิธีนะคะว่ามันก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้ได้นะแต่ว่าถ้าเกิดใครลองไปเล่นโปรแกรมแล้วเนี่ยอยากที่จะใช้เป็นบัตรตัวอื่นเนี่ยก็เต็มที่เลยนะคะทุกคนต่อไปเราจะมาวาดตัวฟองของคลื่นกันนะคะโดยเราจะใช้บัตร Artistic แล้วก็ Hard นะคะตัวนี้เลยค่ะแล้วก็ต่อไปเราก็จะเพิ่มเลเยอร์ขึ้นมาค่ะจากนั้นให้เราปาดลงไปบนรูปทรงที่เราล่างไว้ก่อนหน้านี้ได้เลยค่ะกดน้ำหนักหนักบ้างเบาบ้างได้เลยนะคะตามใจชอบได้เลยนะคะทุกคนโอเคค่ะจากนั้นเราก็จะเพิ่มเลเยอร์ขึ้นมาอีก1เลเยอร์นะคะให้อยู่ด้านบนของสีพื้นที่เราลงสีไว้นะคะเราจะมาลงสีเงาที่เข้มขึ้นอีกนะคะที่เป็นเงาที่เกิดจากตัวฟองคลื่นนะคะโดยเราจะใช้บลัชตัว Letterwood ตัวเดิมนี้เลยนะคะแล้วก็ปาดลงไปที่ข้างใต้ของตัวฟองคลื่นที่เราวาดเอาไว้เมื่อกี้นี้ค่ะจากนั้นก็ใช้เครื่องมือเกลี่ยสีเนี่ยเกลี่ยให้มันดูเข้ากันมากขึ้นนะคะก็ต่อไปเราจะมาลงสีตัวไฮไลท์ที่เป็นเงาสะท้อนของตัวคลื่นกับแสงของพระอาทิตย์อะไรแบบนี้นะคะโดยเราจะเพิ่มตัวเลเยอร์ขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ให้กลายเป็นแอดค่ะแล้วก็เลือกสีฟ้าที่อ่อนขึ้นมาหน่อยค่ะแล้วเราก็จะแต้มสีเนี่ยลงไปตรงกลางๆของตัวคลื่นนะคะเป็นเหมือนกับเงาสะท้อนของแสงค่ะโดยในส่วนนี้เนี่ยทุกคนก็สามารถที่จะใช้เป็นบลัชตัวอื่นได้นะคะคือตามความถนัดของทุกคนเลยนะคะอย่างอันนี้เดี๋ยวเราจะทำให้ดูเป็น3ตัวนะคะอย่างบลัชตัวแรกที่เราใช้เนี่ยก็จะเป็นตัว On Beat นะคะตัวที่2ที่เราจะใช้ให้ดูเนี่ยก็คือเป็น 6B Pencil นะคะแล้วก็ Water Pen ค่ะเราจะใช้บลัชตัวไหนลงก็ได้เลยนะคะก็แล้วแต่เลยว่าเราเนี่ยชอบ texture ของบลัชตัวไหนนะคะไม่ว่าจะใช้บลัชตัวไหนลงนะคะเดี๋ยวเราก็จะใช้เครื่องมือเกลี่ยเนี่ยเกลี่ยมันให้เข้ากับด้านหลังอยู่ดีนะคะสิ่งที่จะเหลือไว้ให้แตกต่างกันเนี่ยมันก็คือ texture เล็กๆน้อยๆที่มันจะหลงเหลืออยู่นะคะก็คือใครเนี่ยชอบ texture ตัวไหนก็ใช้ตัวนั้นได้เลยค่ะ
หลังจากที่เราลงสีไฮไลท์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้เราเกลี่ยตัวสีเนี่ยให้เข้ากันเหมือนเดิมเลยนะคะไม่ว่าเราจะใช้บัตรตัวไหนเนี่ยก็ให้เกลี่ยตรงปลายๆเนี่ยให้มันเข้ากับภาพโดยรวมของเราค่ะต่อไปเราจะมาทำตัวฟองขึ้นให้มันดูมีน้ำกระเซ็นออกมานะคะไปที่ Material แล้วก็ Noise Brush ค่ะให้เราเนี่ยเพิ่มเลเยอร์ขึ้นมาที่ด้านบนสุดเลยนะคะแล้วก็เลือกสีเป็นสีขาวสุดเลยค่ะแต้มตัวบลัชเนี่ยลงไปที่รอบๆของตัวฟองขึ้นที่เราวาดไว้ก่อนหน้านี้ค่ะส่วนไหนที่เราไม่เอาเนี่ยเราก็ลบออกนะคะส่วนไหนที่เราจะเอาเราก็แตะเพิ่มเข้าไปค่ะปรับแต่งได้ตามใจชอบเลยนะคะเราอาจจะแต้มตัวน้อยบลัชตัวนี้ที่ตัวคลื่นด้วยก็ได้นะคะแล้วก็ดูดสีตรงกลางของคลื่นแล้วก็แต้มลงไปได้เลยค่ะถ้ารู้สึกว่ามันบังดีเทลของตัวคลื่นมากเกินไปเนี่ยเราก็สามารถที่จะไปที่ opacity แล้วก็ปรับลดมันลงมาได้นะคะในส่วนนี้เนี่ยถ้าเกิดใครอยากให้มันดูมีดีเทลน้ำเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถไปที่ element แล้วก็ใช้ brush water ได้ค่ะเราก็จะเพิ่มเลเยอร์ไว้ที่ด้านบนสุดแล้วก็เปลี่ยนเป็น add นะคะเลือกสีฟ้าที่อ่อนหน่อยค่ะจากนั้นก็ปาดไปบนคลื่นที่เราวาดไว้ก่อนหน้านี้ได้เลยค่ะใครอยากปรับแต่งรูปร่างของริ้วน้ำอันนี้เพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถที่จะกดไปที่ตัวลูกศรตรงนี้ค่ะจากนั้นกดเลือกไปที่ Worm นะคะแล้วก็ปรับดึงโค้งรูปร่างเนี่ยตามที่เราอยากได้เลยนะคะใครอยากที่จะปรับเฉพาะส่วนเนี่ยก็สามารถที่จะกดไปที่รูปตัว S ตรงนี้นะคะแล้วก็เลือกเป็น Free Hand แล้วก็ลากส่วนที่เราต้องการที่จะปรับเฉพาะส่วนตรงนี้ได้เลยค่ะแล้วก็กดไปที่ลูกศรจากนั้นแล้วก็ปรับแต่งได้เหมือนเดิมเลยค่ะก็ใช้บัตรระบายแล้วก็ตรงไหนเราไม่เอาเนี่ยก็เอายางลบได้เหมือนเดิมเลยนะคะแล้วก็ปรับแต่งจนเราพอใจค่ะจากนั้นเราก็จะมาทำตัวน้ำที่มันกระเซ็นออกมานะคะโดยไปที่ Element แล้วก็ Driven Snow ค่ะเพิ่มเลเยอร์ขึ้นมา1เลเยอร์ด้านบนนะคะแล้วก็เลือกไปที่สีขาวสุดค่ะแต้มลงไปตรงส่วนที่เราต้องการให้เห็นเป็นน้ำที่กระเซ็นออกมาได้เลยค่ะใครอยากที่จะวาดดีเทลของตัวคลื่นเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถที่จะใช้บลัชตัวอื่นที่เป็นพวกตัวเพนซิลหรือว่าตัวสเก็ตอะไรพวกนี้มาวาดเพิ่มเติมได้เลยนะคะอย่างอันเนี้ยเดี๋ยวเราจะวาดตัวคลื่นเพิ่มเติมโดยใช้ 6B Pencil ค่ะเราก็จะวาดลงไปเป็นรายละเอียดของคลื่นเพิ่มเติมที่เราต้องการค่ะเสร็จแล้วค่ะทุกคนคลื่นในแบบของเราเองหวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่ฝึกวาดอยู่นะคะสามารถเอาวิธีนี้ไปฝึกแล้วก็เอาไปปรับใช้ในแบบของตัวเองได้เลยค่ะใครที่อยากฝึกวาดเนี่ยเราก็แนะนำให้หา reference เยอะๆนะคะอย่างเช่นรูปคลื่นเนี่ยก็ให้ไปหาดูรูปคลื่นแบบเยอะๆเลยนะคะแล้วก็ดูสังเกตว่ามันมีอะไรที่เหมือนการเงามันตกกระทบตรงไหนอะไรแบบไหนนะคะลองถอดองค์ประกอบออกมาดูนะคะอย่าไปฝึกวาดจากความทรงจำอย่างเดียวนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเรายังไม่เชี่ยวชาญเนี่ยเราก็จะไม่รู้ทิศทางของแสงทิศทางของเงาอะไรแบบนี้นะคะดูภาพเยอะๆอาจจะฝึกวาดจากของจริงก่อนแล้วก็ค่อยๆปรับให้เป็นลายเส้นของเราปรับให้เป็นสไตล์ของเราอะไรแบบนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ได้เลยนะคะใครอยากจะอวดภาพเนี่ยก็สามารถที่จะแท็กเราใน IG หรือ Twitter ของเจ้าอ้นบลูได้เลยค่ะขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยค่ะ